พี่น้องเอ๋ยยินเสียงมุยมุยของกล่องลั่นลอยมาหอดเพลาข้าวแล้งบ่ายสามยามคอยอยากคู่คอยกำคอนกองแล้งตีต้อยเสียงดังร้อยลวงบานกึ้งกำทุ่งหน้านี่แล้วพี่น้องเอ๋ยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ปู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะมาพอกันในคลิปนี้เนาะค่ะเสาร์วันที่8เป็นวันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางสร้างคนขีดตัวเน้นๆ1หางเนาะค่ะพี่น้องแนวทางพี่ใหญ่เจกุ้งผ้ารวยเนาะค่ะ2ตัวบนเน้นๆค่ะอาจารย์เต๋าสูตรเดินดี50ค่ะพี่น้องคะก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังข้อมูลในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องฝากกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดกันเนาะค่ะพี่น้องคะเข้าไปเบิ่งแนวทางกันค่ะพี่น้องเฮามาประเดิมแนวทางแรกเนาะค่ะคนชอบซื้อหวยเนาะค่ะใบจริงเพิ่นเขียนว่า12ตุลาเพิ่นจังสิลงตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องแต่ก็มีออกมาใบหนึ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นเรื่องปกติแนวทางเดินดีกะมีของปลอมออกมาเนาะค่ะพี่น้องบนและล่างตรงๆค่ะ89 35 98 97 48และ40เนาะค่ะพี่น้องจริงหรือปลอมเฮาก็เบิ่งตัวเลขไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะก็รอเบิ่งวันที่12เพิ่นปล่อยมาสิตรงกันบ่เนาะค่ะพี่น้องเฮามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เฉดเมืองอุบลเนาะค่ะพี่น้อง16ตุลา65ค่ะพี่น้องคะรัฐบาลไทย775 785 558 78 75 85เน้นๆค่ะพี่น้องแนวทางของอาจารย์เฉดค่ะมาต่อกันที่สร้างค้นขีดตัวเนาะค่ะหวยออกวันอาทิตย์16เดือน16หาค่ะวิ่งบนที่1ชุดฟันเน้นๆบน1441เนาะค่ะมีใจก็ตามเพิ่นไปเนาะค่ะบ่ตรงใจก็ปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะทุกอาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเข้าเนาะค่ะรับชมเป็นเพียงแค่ข้อมูลเนาะค่ะพี่น้องเอาที่ตรงใจเฮาค่ะพี่น้องเงินในกระเป๋าเฮาค่ะเฮาต้องเป็นผู้ตัดสินใจเนาะค่ะพี่น้องเฮามาต่อกันที่แอดบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะแนวทางรางเพิ่นค่ะ02 03 12 13เนาะค่ะเมื่อวานนี้ห้าน้อยของอาจารย์กรกะปังเนาะค่ะพี่น้องแต่เล่าเพิ่นน่าสิหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะก็ยังดีที่ได้แนวทางห้าน้อยห้องทองไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะเฮาก็มาต่อกันที่กันล็อกเนาะค่ะแนวทางของอาจารย์เต๋าบนให้เด่นที่3 031 136 063 638 31 36และ38กันล็อกที่54แนวทางบนเนาะค่ะพี่น้องไปต่อกันที่แนวทางล่างเพิ่นค่ะพี่น้องล่างฟันที่7 70 75 76เม็ดเดียวแขนๆที่75เนาะค่ะพี่น้องคันถึกอกถึกใจก็อย่าลืมแคปไว้เนาะค่ะพี่น้องคะเมื่อวานนี้ห้าน้อยเข้าหลายสำนักอยู่เด้อพี่น้องที่โพสต์ลงไปเนาะค่ะพี่น้องก็ผู้ใดมักแนวทางต่างประเทศก็ยินดีนำเนาะค่ะผู้ใดชอบแนวทางของไผสำหรับแนวทางต่างประเทศขอมาได้เด้อค่ะพี่น้องแอดสิโพสต์ให้เนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่แนวทางของพี่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเด่นที่7เนาะค่ะคู่โต๊ด5และ7ค่ะมาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นค่ะพี่น้องคะ1517 5791เนาะค่ะชุด3ตัว517 715ตัวเลขที่วิน01257เนาะค่ะ16เดือน10 6หาแนวทางของพี่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่เจกุ้งผ้ารวยเนาะค่ะรัฐบาลไทย16ตุลา65ค่ะ3ตัวตรง578 058 2ตัว51และ41เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเจกุ้งผ้ารวยเนาะค่ะพี่น้องคะย้อนว่ามักตัวเลขเขาจังได้มาพอกันเจ็บบ่จำย้อนว่ามักหลายเนาะพี่น้องเนาะเฮามาต่อกันที่เลขซ่องน้องปอเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ปล่อยชุดล่างมาก่อนเนาะค่ะเด่นที่2 27 25เนาะค่ะ16เดือน10
65ค่ะพี่น้องแนวทางซ่องลับของน้องปอเนาะค่ะสิมีแนวทางบน2ตัว2หางแล้วก็3ตัว1หางค่ะพี่น้องแนวทางล่างสิมี2หางแล้วก็มื้อหวยออกสิมีแนวทางซ่องคัดพิเศษอีก2หางแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่2ตัวบนตรงๆเนาะค่ะก็ไปโพล่างเด้อค่ะพี่น้องที่50ค่ะพี่น้องคะงวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะ51 59 61 69เนาะค่ะ2ตัวบนแบ่งปันฟรีเนาะค่ะพี่น้องคะแต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ไปออกที่ล่างเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้รอเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมาต่อกันที่นุ่มเนื้อเนาะค่ะก็เข้าที่50ล่างค่ะพี่น้องงวดนี้ปล่อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะ16เดือน10 65วิ่งรูดที่7และ8ฟันเน้นๆที่86ค่ะชุด2ตัว72 74 76 82 84 86เน้น2หางคือ72และ86เน้นคักๆคือเม็ดเดียว86เนาะค่ะไปเบิ่งชุด3ตัวค่ะ872 286 486เนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางจบแล้วค่ะพี่น้องคะเป็นจังใดแน่น้อโดนอกโดนใจแน่บ่น้อแนวทางในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดลัดดากะขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องคะขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆเนาะค่ะสวัสดีค่ะ